รู้ไหมครับที่กรุงเทพมีตลาดนัดแห่งหนึ่งใน Facebook แล้วก็หลายกลุ่มท่องเที่ยวคนพูดถึงกันเยอะมากว่าเป็นตลาดนัดที่โคตรโลคอลหลายคนบอกว่าที่นี่คนไทยมาเดินเยอะมากแต่นักท่องเที่ยวกลับไม่ค่อยมีแต่ที่แปลกกว่านั้นคือข้างในมีปราสาทอยู่จริงๆแล้ววันที่พวกเรามาเนี่ยดันตรงกับช่วงฮาโลวีนพอดีปราสาททั้งหลังถูกเปลี่ยนเป็นบ้านผีสิงเลยครับวันนี้ก็พอดีเลยภรรยาผมเพิ่งสอบเสร็จเราเลยคิดว่างั้นออกมาเดินเล่นกันหน่อยดีกว่าที่นี่ชื่อว่าเลียบด่วนแดนเนลมิดไนท์มาร์เก็ตขับรถจากในเมืองมาประมาณ20นาทีเท่านั้นเองแล้วตลาดนัดที่เขาว่ากันว่าโลคอลสุดๆแห่งนี้จะเป็นอย่างที่เขาว่าจริงไหม等下带你去鬼屋玩，什么脸？看起来根本不想去玩。先吃饭，先吃饭，赶快先吃饭，肚子饿了。看起来就是不可怕。不进去干嘛呀？浪费钱。就一看到鬼就哎，鼓励他们，什么说啊？你工作很努力，我就成全你。什么？去那边放松而已，去看看里面有什么，没有这么你要夸放松，张。我去射枪，我也可以放松啊，干嘛要进去那里？我去射枪，我还可以拿到像什么小娃娃，还可以拿到饮料。好好好，我进来这儿，我拿到啥？吃饭，吃饭先去看看吧。羊泰国沙拉。而且它这个还不用排队。哦。怎么生长เยอะขนาดนี้เหมือนคนกินไล่เหรอข้าวผัดเลี้ยงด้วยเผ็ดหมดเลยกินไม่ได้นะ哦，你看你后面就是有大象，哪个大象？看啊，那个是它的头啊，然后身体啊，那个是泰国大象剑子。你说那栋楼啊？对呀、好吧。什么？一点都不 impress 的感觉。比如说像就像没有放巴拉的也好吃，这个是有放那个臭鱼酱，我觉得每一个都好吃。知道把人家的汤匙给折断了吗？不能说我力气大哦，就这个的质量不及格。不然吃完11盘。กินยำเสร็จแล้วเรายังรู้สึกไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ก็เลยคิดว่างั้นเข้าไปเดินเล่นในตลาดต่อดีกว่าพอเดินเข้ามาปุ๊บโอ้โหร้านคือเยอะมาก 香肠馒头。เป็นไส้กรอกแดง这是好吃看起来好吃但不知道辣不辣มันเป็น3ชั้นทอดน้ำปลาแบบ不辣อ่ะอันนี้เป็น3ชั้นอันนี้เป็นคอหมู3盘就อร่อย好咸。这样很香香香甜甜的然后它就会加点那个酱然后我们是可以选上面的 topping 可以选那个什么玉米或者什么巧克力啊就是前面它有写就有牛培啦、coco 啦之类的。ตลาดนี้ไม่ได้มีแค่ของย่างกับของทอดอย่างเดียวนะของกินมันเยอะจริงคือมีพวกอาหารจานหลักด้วยอย่างเช่นข้าวแกงผัดมาม่าหม่าล่าทัง底拉3人5猪พิซซ่าก็มีแล้วก็ยังมีของดองซีฟู้ดด้วยนะหอยโข่งปลาหมึกยลาบปีกคางหมึกกับหอยเชอรี่เหรอ没看过这比我也没看过最喜欢吃的ข้าวเหมือ哪里啊？不知道ก็ทำเป็นลาบนะ ค่ะมันคือตรงไหนของปลาหมึกเหรอคะ เป็นปีกปลาหมึกผสมเอ็นแก้วมันจะกรุบ涮一涮，然后拿去跟这些调味料拌在一起，就是这个是ลาบ这叫辣的。เปรี้ยวได้ไหม ได้ค่ะ终于找到位置可以坐啦！来，
辣。好吃吗？我觉得我今天吃好多呀。你要吗？不要摸。你不要，那我一个人点。เอาไดฟุกุสตรอเบอรี่ค่ะ2 ชิ้น แล้วเราไปเจอร้านหนึ่งที่แบบช็อกโกแลตใส่มาโคตรเยอะเลย เครื่องดื่มข้างบนคือโปะช็อกโกแลตมาเต็มมาก ดูแล้วแปลกดี น่าสนใจมาก 看你这个人是不想去城堡吗？还是我们去城堡看看？说这边的鬼算什么啊？哇哦，哇哦，哇！有没有听到吗？有尖叫了。我叫一下，让他们就是有那种成就感，不然他就是看，你看我已经打扮了好几个小时了，你们都不怕呀？你们都不叫一声啊？怕他伤心，我叫几下给他们听。等一下就要进去喽。 2 คนค่ะ ได้ครับ โอ้ 还会给我们蜡烛啊。一个蜡烛。里面下风了吧？有没有听到这种声音？ ขอบคุณค่ะว้าว你陪我嘛早都不来了。早知道听你的话我不来了，这样闭眼睛走，你知道吗？你看他们哎呦，干！哎呦！我的妈！要走哪里？哪里？不知道哦，我要走，我要离开了。我哎想要离开了，我想要离开了。哎呀，哎，我好像迷路了。我在哪里呀？啊！要哦，往那边走，谢谢谢谢谢谢。你看我们迷路的时候还会有哎，哎，出去了。刚刚没有跟他拍照。你看，你还活着，你看。好你看，你看嘛，哎，天啊，可怕哎！不是装的呢，我真的不太行。所以啊，所以是自己吓自己。就是你自己吓自己啦。我觉得他的鬼应该会更多，比较好玩。会有拍照的。不会啦，今晚不会做噩梦了。反正我刚刚都一直闭着眼睛走，我连拿相机都没有拿好，你知道吗？我都不敢往前拍，也不敢往后拍，就只。早知道我就应该走快点，把你丢到里面去。哎，你自己想来，我就让你走个够，走个久一点。我以为你会害怕，结果是不害怕。这里面的鬼算什么？都没有我可怕。手。3瓶了，最后一发。每一瓶。你觉得你可以打中就可以了。打中不是问题，问题是中了会不会掉？ขอบคุณค่ะ
看有多少？这个打中了一个，这个是你打中的吧？哎，还有几瓶？一哇！我为什么打中全部都是草莓味的？都是草莓，都是红色的，红红火火吗？这，你看哦，这个也红色的。5瓶。哇，已经达到5瓶哎！老婆厉害，很枪手。 ข้างหน้าเขามีเขียนด้วยว่าแลกคูปองที่หน้าเคาน์เตอร์ แต่เรามีคูปองแล้ว มีคูปองแล้ว แล้วต้องทำยังไงต่อ อุ้ย 原来是什么啊？看来手抖，手抖。抖了一下就不见了。走了，回家。唉，เลิฟ走啦，拜拜。เลออะไรนะคะ 乐比杜， เลอบิดูอะไรนะ เดรมิเดรมิในมาคิด เราไปดู นี่นะคะ ผู้อ่านตลาดนัดในมาร์เก็ตเรียบด่วน แดนเนลมิดว่าเนบิดูเลบิดูอะไรก็ไม่รู้ เดรมิ บัญญัติใหม่นะคะ ภาษาอะไรไม่รู้ค่ะวิฝั่งนี้มุมนี้เขาก็เห็นว่ามันก็สวยนะพอตอนกลางคืน สรุปเลยนะ วันนี้เดินดูแล้วคือคนไทยเยอะจริงๆ แทบไม่เห็นนักท่องเที่ยวเลย เหมือนมีผมเป็นต่างชาติคนเดียวอะราคาของกินก็ไม่แพงนะ แล้วส่วนใหญ่คืออร่อยใช้ได้เลย ถ้าวันไหนตอนกลางคืนไม่รู้จะไปกินอะไรดี ตลาดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าบ๊ายบาย